วัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไม้แอร์ซอฟปืนลมเฮ้ยไม่ใช่ละไม้สกลนครนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาต่อในส่วนของการมายิงให้ดูแล้วกันนะครับรอบนี้ตัวปืนก็ซื้อมาแล้วนะครับแล้วก็ข้อต่อลำกล้องแล้วให้เหมือนในเกมเลยนะครับว้าวเกม PUBG นะตัวนั้นเป็น M416 เนาะแต่นี้จะเป็น HK416D นะครับ ตามในเกมนะก็ใช้ลูกกระสุน 5.56 มิลนะครับเดี๋ยวก็มาดูในส่วนที่ว่าในชุดปืนที่ว่าเล่นได้เลยเนี่ยเขามีอะไรมาบ้างนะครับก็1นะครับก็หัวชาร์จนะครับหัวชาร์จบ้านๆเลยนะครับตัวนี้แล้วก็2ก็ตัวแปลงไฟนะครับนี่ครับตัวแปลงไฟแบตที่เราใช้จะเป็นเขาเรียกอะไรแบตลิโพแบตลิโพ 1,100 มิลลิแอมป์นะครับ 11.1 โวลต์แล้วก็จะมี3เซลล์ถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้นี่ก็จะเป็นนี่ครับช่องที่เราจะชาร์จได้ก็จะมีช่องนี้นะครับ3เซลล์ 11.1 โวลต์นะครับแต่อันนี้จะเป็นของรถบังคับนะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นของรถบังคับขวานี่จะเป็นของเรานะครับมอเตอร์ที่อยู่ข้างในนี้นะครับสายจะออกมาจากพานท้ายนะครับตรงนี้แต่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนอันนี้ก็แกะแล้วนะครับเป็นกล่องของตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีอันนี้ให้ด้วยนะครับจะเป็นตัวเอาไว้มาเสียบกับตัวแปลงตัวนี้มันทำให้แปลงไฟแบตพวกรถยนต์นะครับมาแปลงชาร์จเข้าไปในตัวแบตลิโพของปืนบีบีกันได้ด้วยนะครับตัวนี้โอเคแล้วก็จะยิงไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดสิ่งนี้นะครับก็คือเป็นกระสุนเนาะกระสุนก็จะเป็นของ YEG นะครับYes Gun ตัวนี้ 0.20 กรัมมี 4,000 นัดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวลูกกระสุนก่อนนะครับจะเป็นลูกกลมๆเหมือนพวกปืนอารมณ์ตามงานวัดทั่วไปเลยนะครับพวกลูกปืนอารมณ์กระบอกละ70 บาทอะไรเงี้ยแต่พวกกระสุนพวกบีบีกันนี่จะดีกว่านะครับน้ำหนักอะไรมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ยิงแล้วมันจะแม่นกว่าด้วยนะครับแล้วก็มาต่อในส่วนของตัวปืนเนี้ยเราจะยังยิงไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่ได้ใส่แบตแล้วก็แบตนี้ก็ยังไม่ได้ชาร์จด้วยนะครับก็ต้องเอาไปชาร์จก่อนหนึ่งก็เสียบนี้นะครับเสียบเข้ามาด้านข้างตัวเครื่องแปลงนะครับแล้วก็เอาปลั๊กสีขาวนี่ครับมันจะเป็น4 พินเล็กนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้ก็เสียบเข้ามาประมาณนี้นะครับก็เอาไปเสียบปลั๊กชาร์จนะครับเราชาร์จทิ้งไว้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงค่อยเอาไปยิงเลยก็ได้นะครับเสียบปลั๊กให้ดูนะครับโอเคก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับถ้าขึ้นไฟสีเขียวอย่างนี้ก็คือกำลังชาร์จอยู่นะครับแต่ถ้าไฟดับก็คือเต็มแล้วนะครับโอเคก็ขอทิ้งไว้สักพักนะครับก่อนจะเอาตัวแบตไปใส่พานท้ายแล้วก็ยิงได้เลยนะครับโอเคครับก็ไฟไม่ดับนะครับแต่ว่าชาร์จไปก็3 ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลองใส่ในพานท้ายแล้วก็ประกอบเข้ากับตัวปืนแล้วก็ลองยิงเลยนะครับยิงให้ดูเลยนะครับถอดก่อนนะโอเคเรามาถึงปืนแล้วโอเคตอนนี้เราก็อยู่กับตรงพันท้ายปืนแล้วเนาะคือเตรียมแบตไว้นะครับอันนี้ผมจะบอกวิธีการถอดพันท้ายนะฮะก็คือตอนแรกก็กดนะครับกดดันปกติตัวนี้แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงพันท้ายดันถึงสุดๆแล้วนะครับก็คือเราต้องดันตัวนี้นะครับงัดออกมาจนสุดเลยนะครับแล้วก็ดึงพันท้ายออกได้เลยโอเคเราก็จะมาเจอตัวนี้ครับเป็นปลั๊กที่เอาไว้ต่อเข้าไปในมอเตอร์นะครับที่อยู่ในปืนตัวนี้มันจะเชื่อมสายมาจากตรงนี้นะครับไล่ไปจนถึงในส่วนนี้มอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับตรงด้ามจับโอเคแล้วก็ประกอบเลยนะครับ
ประกอบเสร็จปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวลองถอดแมกกาซีนออกแล้วก็ลองปรับมาออโต้ดูก่อนนะครับนี่ครับปรับมาออโต้ก่อนนะครับแล้วก็ลองยิงดูโอเคอันนี้เซมินะครับเอาใหม่อันนี้เข้าเซฟโหมดต่อไปก็เข้าไปในส่วนออโต้ก่อนนะครับถึงจะมายิงเซมิได้นะครับออโต้นะครับโอเคออโต้ปุ๊บขึ้นมาเซมิครับแล้วก็ยิงได้แล้วโอเคแล้วก็เข้าเซฟโอเคต่อไปก็มาใส่แบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่นี่ต้องเอาเข้าอย่างนี้นะครับก็คือเอาสายใสๆสีขาวแดงตัวนี้นะครับพับลงมาข้างล่างแล้วก็ให้งออย่างเงี้ยงอแล้วก็ดันเข้าไปนะครับแวบเรียบร้อยไม่ติดขัดอะไรนะครับก็เก็บสายดีๆโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเก็บสายดีๆนะครับเดี๋ยวเผื่อเราใส่พานท้ายเข้าไปเนี่ยมันอาจจะไปถูแล้วก็ทำให้สายไฟขาดได้นะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็เสียบพันท้ายเข้าไปเสียบพันท้ายเข้าไปนะแล้วก็ทำเหมือนตอนถอดนะครับก็คือแง้งจนสุดแล้วก็ดันเข้านะโอเคออกมาประมาณนี้เรียบร้อยนะครับ M416 ของเราต่อมาก็จะมาต่อในส่วนของการบรรจุกระสุนเข้าไปในแมกกาซีนนะครับก็คือตอนแรกอะที่ผมได้ปืนมาผมเอากระสุนยัดใส่ตรงนี้เฉยเลยก็คือไม่รู้นะครับที่จริงมันเทใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับเทกรอกลงไปได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าแม็กตัวนี้มันไม่ใช่แม็กไฟฟ้านะครับก็คือมันต้องใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวหมุนดันกระสุนนะครับให้มันขึ้นไปตรงนี้นะครับมันเข้าไปในส่วนนี้ของปืนส่วนสีฟ้านะครับเรือนฮอกเนี่ยต่อไปก็มาบรรจุกระสุนนะครับก็ทำง่ายนะครับเหมือนปืนอารมณ์ทั่วไปเลยนะครับก็คือเอามือเนี้ยลองใส่ก็ได้นะเพราะว่ารู้สึกเซตที่ผมสั่งมาเนี่ยมันจะไม่มีอันนั้นด้วยนะมันต้องได้ซื้อตัวเขาเรียกอะไรโหลดแม็กอะไรเร็วๆนะครับเขาเรียกตัวที่ว่ามันใส่กระสุนแล้วก็มากดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าของผมไม่มีก็ต้องได้มาค่อยๆเทใส่ตรงนี้นะครับกระสุนก็จะเข้าไปข้างในนี้จนกว่าจะเต็มนะครับเอาให้เต็มเลยรู้สึกแม็กนี้จะได้ประมาณ300นัดนะครับเป็นแม็กสแตนดาร์ดมาจากปืนเลยก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าเราไม่มีตัวโหลดแม็กนะโอเคเต็มแล้วนะครับแต่ว่าจริงก็ยังยัดได้อีกเอาให้เต็มเลยนะโอ้โหเต็มของแท้เขาเลยโอ้โหล้นแม็กแล้วตอนนี้เนี่ยใส่ออกไปนะครับใส่เข้าไป
ล้นเลยแหละครับเนี่ยแน่นเกินโอเคได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดฝาปุ๊บแล้วก็เอาแมกกาซีนนะครับมาใส่ที่ตัวปืนได้เลยต่อแมกกาซีนใส่ที่ปืนได้เลยนะครับเช็คความแน่นก่อนโอเคแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับเมื่อกี้เสียงลูกกระสุนมันไหลขึ้นไปตรงนี้นะครับปั่นแล้วลูกกระสุนมันไหลขึ้นไปนะครับมันเลยเฝ้าเมื่อกี้เนี่ยเฟืองตัวในมันปั่นนะครับโอเคครับเนี่ยก็คือปั่นจนเสร็จเรียบร้อยนะครับก็พร้อมยิงก่อนจะยิงก็เดี๋ยวขอไปจัดเป้าก่อนนะครับชั้น1มี1เป้านะครับชั้น2มี1เป้าแล้วก็ชั้น3มี1เป้าแล้วก็ชั้นสุดท้ายก็มี3เป้านะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะใช้เป็นเก้าอี้รองประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวก็มายิงกันเลยครับโอเคครับก็รอบเมื่อกี้ยิงเซมิไปแล้วนะครับต่อมาก็เดี๋ยวจะมาลองยิงออโต้ให้ดูนะครับขอปั่นกระสุนแป๊บนึงตอนนี้อยู่เซมินะครับก็จะเข้ามาออโต้ปุ๊บก็เดี๋ยวยิงหมอนแล้วนะครับค่อยไม่กระสุนหายจะได้เก็บมายิงต่อกระสุนก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับกระสุนนึงก็ถือว่าเร็วอยู่นะกล้องนี้จับไม่ทันเลยนะสีนี้ต่อเลยก็ถือว่ายังไม่แม่นเท่าไหร่ครับแต่ว่าความแรงก็โอเคครับลงสนามได้ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ